3สัญญาณเตือนครับว่าธุรกิจครอบครัวคุณกำลังเริ่มมีปัญหาการสอบธุรกิจสัญญาณที่1ครับทายาทไม่รู้ตัวเลขจริงของธุรกิจเลยรู้แค่ว่าครอบครัวมีฐานะดีมีทรัพย์สินเยอะแยะมากมายแต่ไม่เคยเห็นให้ก่อนสัญญาณที่2ครับไม่มีใครในบ้านพูดคำว่าถ้าพ่อไม่อยู่ออกมาต้องท่วงเพราะหรือว่าเป็นการแช่งสัญญาณที่3ครับทายาทหลายคนแต่ไม่มีใครรู้ครับว่าบทบาทที่ชัดเจนของตัวเองทำลายใครทำอะไรมีตำแหน่งในบริษัทในครอบครัวจะดีหรือเปล่าบางคนไม่มีตำแหน่งเลยถ้าเป็นสัญญาณเหล่านี้สักข้อนึงนะครับนั่นคือจุดเริ่มต้นที่คุณควรเป็นสุขภาพที่ติดตัวอย่างจริงจังและดูระบบไม่ใช่ร้อยถึงวันจริงและสุดท้ายต่างคนต่างไม่รู้ควรทำอะไรกันเช็คดูครับว่าครอบครัวคุณมีสัญญาณไหนที่เตือนเราเลยบ้างแต่ก็ยังไม่แน่ใจก็ตัดสินใจกันมาเรื่องกันพูดคุยและเปลี่ยนกันดีครับ